เนี่ยแก้มยุบอะสีโคตรสวยนะพลาสติกน่าจะเป็น ABS เนาะยี่ห้อนี่ยี่ห้อเมบักแบตมาให้ก้อนหนึ่งครับผมมีสายชาร์จไม้เล็กๆอย่างเงี้ยเวลากวาดหญ้าครับเดี๋ยวเราใช้นี่ยิงนะเนี่ยหลังเป่าเห็นไหมฮะหลังเป่าก็สะอาดเห็นไหมโอยทีเป็นกระบะอย่างนี้เลย